ลองจินตนาการภาพนี้นะครับคือสมมุติว่าคุณกำลังสร้าง AI Data Center ขนาดยักษ์มูลค่าระดับหลายพันล้านในสหรัฐอเมริกาคุณกว้านซื้อชิปประมวลผลที่ทรงพลังที่สุดในโลกมาเรียงกันเป็นหมื่นๆตัวเลยฮะอือหือซึ่งชิปพวกนี้มันทำงานหนักตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ความร้อนน่าจะมหาศาลมาก ใช่ฮะร้อนแบบสุดๆเลยแล้วปัญหาคือถ้าคุณระบายความร้อนไม่ทันเนี่ยชิปแพงๆพวกนั้นมันจะไหม้หรือไม่ก็ระบบล่มไปเลยฮะทีนี้ระบบทำความเย็นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นแบบเส้นเลือดใหญ่ที่ชี้เป็นชี้ตายให้โครงสร้างพื้นฐาน AI พวกนี้เลยครับอ๋อเข้าใจแล้วค่ะแปลว่าเรื่องระบบทำความเย็นนี่คือขาดไม่ได้เลยใช่ไหมคะขาดไม่ได้เด็ดขาดเลยครับและที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้นคือเส้นเลือดใหญ่ที่ว่าเนี่ยมันกำลังถูกหล่อเลี้ยงด้วยนวัตกรรมจากบริษัทของคนไทยครับหุยน่าสนใจมากค่ะเป็นบริษัทไหนคะเนี่ยขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลทางการเงินและยุทธศาสตร์ครับวันนี้หัวข้อหลักของเราคือ Surprise งบ EPG ปี 69 ทะลุคาดเจาะลึกกลยุทธ์ Turnaround และอานิสงส์ AI Data Center ครับผมเป็นหัวข้อที่ดึงดูดมากเลยค่ะแล้ววันนี้เรามีประเด็นเด็ดอะไรที่จะมาคุยกันบ้างคะวันนี้เรามี3ไฮไลท์เด็ดๆที่เตรียมมาเลยฮะข้อแรกคือเราจะมาชำแหละกำไรปกติที่พุ่งแตะ390ล้านบาทลอกคราบพวกรายการพิเศษออกให้เห็นเนื้อแท้ธุรกิจเลยฮะข้อ2คือปรากฏการณ์15 ไตรมาสที่ธุรกิจกลุ่ม EPP รีดกำไรทำสถิติสูงสุดผนึกกับฝั่ง Aeroflex ที่รับกระแส AI ในสหรัฐอเมริกาครับโอ้โหแค่2ข้อแรกก็เห็นภาพการเติบโตชัดเลยนะคะเนี่ยแล้วข้อที่3ล่ะคะข้อที่3ฮะเราจะมาสแกนความเสี่ยงของฝั่งยานยนต์ที่กำลังซบเซาพร้อมกับวิเคราะห์เป้าหมายราคาหุ้นที่ตอนนี้นักวิเคราะห์ขยับเป้าทะลุ6 บาทไปแล้วครับน่าติดตามมากค่ะคือภารกิจของเราวันนี้เราจะไม่ใช่แค่อ่านตัวเลขให้ฟังเฉยๆใช่ไหมคะแน่นอนฮะคือผมอยากจะเปรียบเทียบงบการเงินของ EPG งวดนี้ว่ามันเหมือนกับภูเขาน้ำแข็งหรือไอซ์เบิร์กอะครับสิ่งที่คนทั่วไปเห็นในหน้าข่าวมันก็คือกำไรบรรทัดสุดปลายที่โผล่พ้นน้ำขึ้นมาแต่ภารกิจของเราวันนี้คือเราต้องดำน้ำลงไปดูโครงสร้างข้างล่างครับว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงเนี่ยมันเกิดจากอะไรใช่ค่ะตรงนี้ดิฉันว่าเราต้องใช้กรอบคิดแบบ2ชั้นหรือ second level thinking เข้ามาช่วยเลยนะคะคือเราจะไม่หยุดแค่ตัวเลขผิวเผินแต่เราจะเจาะลึกไปถึงเบื้องหลังเชิงยุทธศาสตร์เลยว่าอะไรทำให้ผลประกอบการงวดปีบัญชี 2569 ของเขาถึงออกมาโดดเด่นขนาดนี้งั้นเรามาเริ่มชำแหละงบการเงินเชิงนิติวิทยาศาสตร์กันเลยดีกว่าฮะคือถ้าดูกำไรสุทธิบรรทัดสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ที่380ล้านบาทโตขึ้นจากปีก่อน 53% แล้วก็โตจากไตรมาสก่อนหน้า 14% ตัวเลขก็ดูสวยดีนะครับสวยมากค่ะแต่ว่าถ้าเราใช้ความคิดแบบ2ชั้นขุดลงไปดูกำไรปกติหรือ core profit ที่สะท้อนการดำเนินงานจริงๆโดยหักพวกร้อยรั่วหรือรายการพิเศษออกไปเนี่ยตัวเลขมันกลับสูงถึง390ล้านบาทเลยนะคะโตขึ้นตั้ง 34% เลยล่ะค่ะเดี๋ยวนะฮะตรงนี้ผมว่าคนฟังอาจจะเริ่มงงกำไรสุทธิ380ล้านแต่กำไรปกติจริงๆคือ390ล้านทำไมกำไรบรรทัดสุดท้ายมันดันน้อยกว่าความสามารถในการทำกำไรจริงๆซะอย่างนั้นล่ะครับเราได้กำไร390บาทอันเนี้ยคือกำไรปกติที่มาจากฝีมือเราจริงๆค่ะฮะแล้วไอ้ส่วนที่หายไป10 บาทมันคืออะไรฮะโดนเก็บค่าคุ้มครองเหรอครับไม่ใช่ค่ะคือบังเอิญว่าวันนั้นน่ะเราอาจจะต้องจ่ายค่าปรับจราจรหรือมีคนทำกระจกหน้าร้างแตกพอดีเราก็เลยต้องเอาเงินกำไรตรงนั้นไปจ่าย10 บาทมันคือรายการพิเศษที่ไม่ได้เกี่ยวกับการขายอาหารของเราเลยค่ะพอลบออกปุ๊บกำไรสุทธิก็เลยเหลือ380บาทอ๋อเห็นภาพเลยฮะแล้วไอ้กระจกแตกของ EPG งวดนี้เนี่ยมันคือค่าอะไรเหรอครับหลักๆมันมาจาก2ส่วนค่ะส่วนแรกคือ ECL หรือผลขาดทุนทางเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นคือเขามีบริษัทร่วมทุนที่แอฟริกาใต้แล้วเศรษฐกิจที่นั่นมีปัญหาสภาพคล่องเขาก็เลยต้องตั้งสำรองทางบัญชีเผื่อไว้ก่อนเลยว่าอาจจะเก็บหนี้ก้อนนี้ไม่ได้เต็มจำนวนค่ะเข้าใจแล้วฮะคือเผื่อเหนียวไว้ก่อนเลยแล้วอีกส่วนหนึ่งล่ะครับอีกส่วนคือเรื่อง FX หรือผลขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนค่ะเพราะว่า EPG เขามีรายได้จากต่างประเทศเยอะมากพอค่าเงินมันแกว่งระหว่างไตรมาสมันก็เลยเกิดตัวเลขขาดทุนจากการตีมูลค่าทางบัญชีขึ้นมาค่ะ
แปลว่าไอ้10 บาทที่หายไปเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ายอดขายเขาตกหรือต้นทุนเขาแพงขึ้นเลยใช่ไหมฮะถูกต้องค่ะ มันเป็นแค่เสียงรบกวนทางบัญชีชั่วคราว พอเราดึงพวกนี้ออกไปเราถึงเห็นว่าโครงสร้างรายได้หลักเขายังแข็งแกร่งกว่าที่เห็นเยอะมากค่ะ โหเคลียร์เลยฮะทีนี้เรามาแยกส่วนงานดูกันบ้างดีกว่าพอผมสแกนดูเครื่องยนต์แต่ละตัวของเขาเนี่ยผมไปสะดุดตากับธุรกิจบรรจุภัณฑ์พลาสติกหรือแบรนด์ EPP ก่อนเลยฮะอัตรากำไรขั้นต้นหรือ GPM ของเขาพุ่งไปแตะระดับ 15.1 ถึง 15.6% เลย ซึ่งมันสูงสุดในรอบ 15 ไตรมาสเลยนะฮะหุยตัวเลขนี้ไม่ธรรมดานะคะ สูงสุดในรอบเกือบ 4 ปีเลย ใช่ฮะ แต่ผมขอสวมบทนักลงทุนสายจับผิดนิดนึงนะฮะ คือช่วงนี้ราคาเม็ดพลาสติกในตลาดโลกมันถูกลงใช่ไหมครับ การที่กำไรเขาพุ่งขึ้นมาขนาดนี้เนี่ย มันเป็นแค่ความโชคดีชั่วคราว เพราะต้นทุนมันถูกลงเฉยๆหรือเปล่าครับ โครงสร้างธุรกิจเขาเปลี่ยนไปจริงๆเหรอฮะ เป็นคำถามที่เจาะลึกดีมากค่ะ คือถ้ามองชั้นเดียว เราก็คงคิดว่าเป็นเพราะต้นทุนถูกลง มาจิ้นก็เลยกว้างขึ้น แต่จริงๆ แล้วฝ่ายบริหารของ EPP เขารู้ดีค่ะ ว่าการพึ่งพาราคาพลาสติกโลกอย่างเดียวมันไม่ยั่งยืน เขาเลยทำการรื้อโครงสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ หรือยังไงอะฮะเขาเลิกทำพวกกล่องข้าวใสๆไปเลยเหรอครับ ไม่ถึงกับเลิกค่ะ แต่เขาลดสัดส่วนพวกสินค้าแมสที่ใครๆ ก็ทำได้ลง แล้วไปเน้นพวกสินค้า High Value Added แทนค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มบรรจุภัณฑ์รักโลกที่ตอบโจทย์ ESG นะคะ อ๋อ พวกพลาสติกย่อยสลายได้หรือรีไซเคิลแบบพรีเมียมใช่ไหมฮะ ใช่เลยค่ะ ซึ่งการผลิตของพวกนี้ให้ได้มาตรฐานเป๊ะๆ มันต้องใช้เทคโนโลยีสูงมาก คู่แข่งรายย่อยทำตามยาก EPP เขาก็เลยมี pricing power หรืออำนาจในการตั้งราคา เพราะลูกค้าระดับองค์กรยอมจ่ายแพงขึ้นเพื่อซื้อความยั่งยืนตรงนี้ค่ะ โหคิด 2 ชั้นจริงๆฮะ คือแทนที่จะไปแข่งกันหั่นราคาในตลาดเดิม เขาโดดไปตลาดพรีเมียมที่คนยอมจ่ายแพงกว่า ทำให้แม้ว่าอนาคตเม็ดพลาสติกจะกลับมาแพงขึ้น เขาก็ยังรักษามาจิ้นตรงนี้ไว้ได้ เพราะแบรนด์มันอัปเกรดไปแล้ว ถูกต้องค่ะ บวกกับที่เขามีวินัยควบคุมต้นทุนหลังบ้านอย่างเข้มงวดด้วย มันก็เลยเป็นแรงผลักให้ GPM ทะยานขึ้นไปทำสถิติใหม่ได้สำเร็จค่ะ เยี่ยมเลยฮะ ทีนี้เราขยับมาดูพระเอกตัวจริงของงวดนี้กันบ้างครับ นั่นคือธุรกิจฉนวนกันความร้อนและเย็นแบรนด์ Aeroflex ตัวนี้คือโอ้โหมาจิ้นโหดมากฮะ GPM ทะยานไปถึง 50.3% ขาย100กำไรขั้นต้นปาไป50 บาทเลยนะฮะ โอ้โห ครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะนั่น และได้ยินว่าโรงงานที่อเมริกาตอนนี้ทำงานกันหนักมากเลยใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ เดินเครื่องเต็มกำลังทะลุ 85% ไปแล้วฮะ จนเขาต้องเตรียมขยายเตาอบเพิ่มเป็น 15,000 ตันต่อปีเลย ซึ่งตรงนี้แหละฮะที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้นรายการ อยากให้ช่วยขยายความนิดหนึ่งครับว่าไอ้ท่อยางดำๆที่เราเห็นหุ้มท่อแอร์เนี่ย มันไปผูกกับเมกะเทรนด์ AI Data Center ระดับโลกได้ยังไงฮะ ได้เลยค่ะ คือกลไกมันเป็นแบบนี้ค่ะ Data Center ที่รันระบบ AI เนี่ย ความร้อนมันแผ่ออกมามหาศาลมาก ถ้าไม่ระบายความร้อน สายไฟอาจจะละลายได้เลย เขาเลยต้องมีระบบทำความเย็นที่ใช้น้ำเย็นจัด วิ่งผ่านท่อไปทั่วอาคารค่ะ อ่าฮะแล้วพอน้ำมันเย็นจัดๆวิ่งผ่านอากาศที่ร้อนจัดในห้องเซิร์ฟเวอร์ มันก็ต้องเกิดหยดน้ำเกาะที่ท่อ เหมือนเวลาเราวางแก้วน้ำแข็งใช่ไหมฮะ เป๊ะเลยค่ะ แล้วลองจินตนาการดูนะคะว่าถ้าไอหยดน้ำพวกนี้ มันตกลงไปใส่เซิร์ฟเวอร์ AI ราคาหลาย10 ล้านดอลลาร์ มันจะเป็นยังไงคะ โอ้โหช็อตพังพินาศแน่ๆฮะ คงเป็นหายนะระดับประเทศเลยล่ะ นั่นแหละค่ะ ท่อความเย็นพวกนี้ถึงต้องใช้ฉนวนยางเกรดพรีเมียมมาหุ้มให้รัดกุมแบบ 100% ไม่ให้บวมไม่ให้เปื่อยและกันไม่ให้สูญเสียความเย็นระหว่างทางด้วย ซึ่ง Aeroflex เนี่ยเขาเป็นเบอร์ต้นๆของโลกที่ทำฉนวนคุณภาพสูงได้ตามมาตรฐานที่อเมริกากำหนดพอดีเลยค่ะ โห นี่มันยิ่งกว่าการขายพลัวในยุคตื่นทองอีกนะฮะ คือไม่ต้องไปแข่งสร้างชิป AI กับใคร แต่ Data Center ทุกที่ต้องใช้ฉนวนของเขาเพื่อกันน้ำหยดใส่เซิร์ฟเวอร์ ใช่ค่ะ แล้วมันยังมีอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ คือเทรนด์ที่เรียกว่า reshoring หรือการที่รัฐบาลสหรัฐเขาดึงบริษัทต่างๆ ให้ย้ายฐานผลิตกลับมาตั้งโรงงานในอเมริกาค่ะ อ๋อ พวกโรงงานชิป โรงงานแบตเตอรี่หรือรถ EV พวกนี้ใช่ไหมฮะ ใช่เลยค่ะ โครงสร้างพื้นฐานพวกนี้กำลังผุดขึ้นมาเต็มไปหมด แล้วทุกที่ต้องใช้ระบบปรับอากาศขนาดใหญ่ ยอดสั่งซื้อก็เลยไหลเข้าไปที่โรงงาน Aeroflex ในอเมริกาแบบเต็มๆเลยค่ะ ดันสัดส่วนรายได้จากอเมริกาพุ่งไปถึง 64% ของยอดขาย Aeroflex ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่น่าล่ะฮะ อัตรากำไรมันถึงไปยืนเหนือ 50% ได้ชิวๆเลย
กลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ของโครงสร้างพื้นฐานอเมริกาไปซะแล้วนอกจากการหาเงินหน้าบ้านที่ว่าเก่งแล้วเนี่ยผมเห็นข้อมูลเรื่องหลังบ้านอย่างนโยบาย USE ที่ย่อมาจาก Utilization Saving Efficiency ด้วยฮะอันนี้มันช่วยเสริมใยเหล็กให้งบการเงินยังไงครับนโยบาย use มันคือการรีดไขมันส่วนเกินขององค์กรค่ะ คือหน้าบ้านหารายได้เข้ามาเยอะก็จริง แต่ค่าใช้จ่ายในการบริหารเนี่ยเขาควบคุมไว้แน่นมาก ผลก็คือกำไรมันไหลลงมาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยค่ะ และยังมีตัวเลขส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมทุนหรือ JV อีกตั้ง119 ล้านบาทโตขึ้น 146% เลยนะฮะตรงนี้ถือเป็นกลยุทธ์กระจายความเสี่ยงที่ฉลาดมากค่ะ การไปตั้งบริษัทร่วมทุนมันทำให้ EPG มีกระแสเงินสดเข้ามาช่วยพยุงงบตลอดเวลา เหมือนเป็นโชคอัพชั้นดีเอาไว้รับแรงกระแทกเวลาธุรกิจหลักตัวไหนเกิดสะดุดขึ้นมานะคะ โอ้โห มีทั้งเครื่องยนต์ AI มีทั้งโชคอัพแต่เดี๋ยวนะฮะ ธุรกิจที่โยงกับระดับโลกแบบนี้เนี่ย ต่อให้เก่งแค่ไหน มันก็คงหนีพวกความผันผวนของภูมิรัฐศาสตร์ไม่พ้นใช่ไหมครับ ผมเห็นในเอกสารมีพูดถึงกลยุทธ์ inventory hedging ด้วย มันคืออะไรฮะ มันคือการกักตุนวัตถุดิบล่วงหน้าค่ะ คือบริษัทตัดสินใจเร่งส่งของล็อตใหญ่ไปที่อเมริกา ในช่วงที่เขามีการพักสงครามภาษี 90 วันค่ะ อ้าว แต่การเร่งส่งของแบบฉุกเฉิน มันทำให้ต้นทุนค่าระวางเรือ หรือค่าขนส่งในไตรมาสนี้พุ่งปรี๊ดขึ้นมาเลยใช่ไหมฮะทำไมผู้บริหารถึงยอมเฉือนเนื้อจ่ายค่าขนส่งแพงๆ ตอนนี้ล่ะครับ มันคุ้มจริงๆเหรอฮะในระยะยาวเนี่ย คือมันเป็นการซื้อเกราะป้องกันค่ะ ต้องมองให้ออกว่าตอนนี้กำแพงภาษีนำเข้าเคมีภัณฑ์ของสหรัฐ มันมีความไม่แน่นอนสูงมาก ถ้าเกิดโดนเรียกเก็บแบบเต็มเพดานขึ้นมาเนี่ยมูลค่าความเสียหายมันจะมหาศาลกว่าค่าระวางเรือที่เรายอมจ่ายแพงในวันนี้หลายเท่าตัวเลยนะคะผมเปรียบเทียบแบบนี้ได้ไหมฮะ สมมุติเรารู้ข่าววงในว่า พรุ่งนี้รัฐบาลจะเก็บภาษีข้าวสารเพิ่ม3เท่าเราก็เลยยอมเหมาจ่ายค่ารถ10ล้อแพงๆวันนี้เลยเพื่อไปกว้านซื้อข้าวสารมาตุนไว้ในโกดังยอมเจ็บตัวค่ารถ10ล้อวันนี้แต่ล็อกต้นทุนข้าวสารไว้กินได้อีกเป็นปีเป๊ะเลยค่ะคุณผู้ฟังเห็นภาพตามได้ง่ายมากซึ่งข้อมูลบอกว่าการกักตุนเสบียงช่วง90วันปลอดภาษีนี้ช่วยตุนวัตถุดิบให้โรงงานในสหรัฐผลิตไปได้ยาวๆถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี2569เลยนะคะหูยแปลว่าในขณะที่คู่แข่งรายอื่นอาจจะโดนภาษีเล่นงานจนต้องขึ้นราคาขายแต่ EPG ล็อกต้นทุนไว้ต่ำเรียบร้อยแล้วเขาก็เลือกได้เลยว่าจะขายราคาเดิมเพื่อแย่งลูกค้าหรือจะขึ้นราคาตามเพื่อกินส่วนต่างกำไรให้กว้างขึ้นใช่ค่ะนี่แหละค่ะข้อได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ที่หาไม่ได้ง่ายๆเป็นการยอมถอย1ก้าวเพื่อกระโดดไปข้างหน้า3ก้าวจริงๆค่ะสุดยอดฮะทีนี้มาถึงส่วนที่เป็นเหมือนยาขมบ้างครับนั่นคือธุรกิจชิ้นส่วนยานยนต์แบรนด์ Aero Class ซึ่งรายได้พึ่งพาต่างประเทศถึง 62.5% แล้วใครๆก็รู้ว่าอุตสาหกรรมยานยนต์โลกตอนนี้กำลังซบเซาอย่างหนักยอดขายรถกระบะหรือ EV ก็ชะลอตัวตลาดมันซึมขนาดนี้ Aero Class เขาเอาตัวรอดมาได้ยังไงฮะแล้วที่บอกว่ามันอาจจะผ่านจุดต่ำสุดหรือ bottom out ไปแล้วเนี่ยมีสัญญาณอะไรยืนยันครับคือเขาเลี่ยงความเสี่ยงตลาดยานยนต์โลกไม่ได้หรอกค่ะวอลลุ่มยอดขายมันกระทบชัดเจนแต่กลไกที่ทำให้เขาประคองตัวอยู่ได้คือเขาเอานวัตกรรมมาสู้ค่ะโดยเฉพาะชิ้นส่วนแบบ lightweight หรือผลิตภัณฑ์น้ำหนักเบานวัตกรรมน้ำหนักเบาเหรอฮะมันสำคัญยังไงกับรถ EV ล่ะครับคือในยุค EV เนี่ยน้ำหนักคือศัตรูตัวฉกาจเลยค่ะยิ่งรถหนักมอเตอร์ก็ยิ่งกินไฟเยอะระยะทางที่วิ่งได้ก็ลดลงซึ่งไอ้ความกังวลเรื่องระยะทางเนี่ยแหละเป็นจุดอ่อนที่ทำให้คนไม่กล้าซื้อ EV ค่ะเก็ตเลยฮะแปลว่าการที่ Aero Class ผลิตชิ้นส่วนพลาสติกคอมโพสิตที่แข็งเท่าเหล็กแต่เบากว่าเหล็กครึ่งหนึ่งไปขายให้ค่ายรถได้เนี่ยเขาไม่ได้ขายอะไหล่แล้วแต่เขากำลังขายระยะทางที่วิ่งได้ไกลขึ้นให้กับค่ายรถใช่ไหมฮะใช่เลยค่ะพอชิ้นส่วนเบาลงค่ายรถก็เคลมระยะทางได้มากขึ้นนวัตกรรมนี้มันเลยมีมูลค่าสูงทำให้ Aero Class ขายสินค้าเกรดพรีเมียมในราคาที่สูงขึ้นได้มันเลยช่วยรักษาโครงสร้างกำไรเอาไว้ให้ค่ะแล้วสัญญาณที่บอกว่ามันผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วล่ะฮะคืออะไรครับข้อมูลชี้ว่าตอนนี้เริ่มมีออเดอร์จากโมเดลรถรุ่นใหม่ๆของค่ายยักษ์ใหญ่เข้ามาแล้วค่ะประกอบกับบริษัทย่อยในออสเตรเลียก็เริ่มฟื้นตัวแถมลูกค้าที่แอฟริกาใต้ก็เริ่มกลับมาจ่ายหนี้ได้ปกติแล้วทั้งหมดนี้เป็นสัญญาณไฟเขียวว่าภาวะที่เลวร้ายที่สุดมันน่าจะจบไปตั้งแต่ไตรมาสก่อนแล้วล่ะค่ะพอแกะดูที่ละเซกเมนต์แบบนี้ภาพมันต่อกันสนิทเลยนะฮะ
ทั้ง EPG ที่ปรับตัวทำสินค้ารักโลก Aeroflex ที่เกาะเทรนด์ AI แล้วก็ Aeroclass ที่สู้วิกฤตด้วยนวัตกรรมน้ำหนักเบา ทีนี้เราเอาปัจจัยพื้นฐานพวกนี้มาทาบลงบนหน้าปัดเทคนิคและมูลค่าหุ้นกันบ้างดีกว่าครับ ได้เลยค่ะ น่าสนใจมากว่าตลาดเขามองข้อมูลพวกนี้ยังไงนะคะ ใช่ฮะ คือตอนนี้นักวิเคราะห์สถาบันเขาขยับ Consensus Target Price ขึ้นไปอยู่โซน 5.20 ถึง 6.00 บาทแล้ว บางโมเดลให้ทะลุ 8.84 บาทเลยด้วยซ้ำในขณะที่ราคาบนกระดานล่าสุดก็วิ่งรับข่าวดีทะลุ 5.30 บาทไปแล้ว ตกลงตอนนี้ราคาหุ้นมันแพงไป หรือว่าตลาดยังให้ส่วนลดอยู่ฮะ ถ้าเราอธิบายผ่านตัวชี้วัดอย่าง PE กับ EV per EBITDA นะคะ ค่าพวกนี้ของ EPG ตอนนี้ยังอยู่ในโซนที่ค่อนข้างต่ำค่ะ แปลง่ายๆ คือตลาดอาจจะยังมอง EPG แบบเหมารวมว่าเป็นแค่หุ้นชิ้นส่วนยานยนต์ที่กำลังแย่ ก็เลยกดราคาให้ดิสคาวไว้เยอะมากค่ะ แปลว่าตลาดยังไม่ได้รวมเอามูลค่าการเติบโตแบบก้าวกระโดดจากธุรกิจ AI Data Center เข้าไปในราคาหุ้นอย่างเต็มที่ใช่ไหมฮะ ถูกต้องค่ะ สถาบันหลายที่เลยมองว่ามูลค่าที่แท้จริงมันควรจะไปได้ไกลกว่าราคาบนกระดานณปัจจุบันไงคะ น่าสนใจมากครับงั้นถ้าเราลองมากางพิกัดบังเกอร์เทคนิครายวันดูบ้างครับ โครงสร้างราคาตอนนี้บอกอะไรเราบ้างฮะแต่ย้ำกับผู้ฟังก่อนนะครับว่าเราไม่ได้มาแนะนำการลงทุนหรือเชียร์หุ้นอะไรทั้งสิ้น เราแค่อ่านพฤติกรรมบนกราฟเท่านั้นฮะ ใช่ค่ะต้องย้ำจุดนี้เลย จากกราฟเนี่ยก่อนหน้านี้มันมีการฟอร์มฐานราคาที่แน่นมาก เราเรียกตรงนี้ว่าแนวรับสำคัญระดับประการหินค่ะ เป็นจุดที่นักลงทุนน่าจะมองว่ารับรู้ข่าวร้ายเรื่องยานยนต์ไปหมดแล้ว แล้วพองบออกมาดีราคามันก็กระโดดแบบ earning spike ขึ้นมาใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ แล้วมันก็จะไปเจอพิกัดแนวต้านสำคัญด่านชนแรก ซึ่งพอดีกับกรอบราคาล่างที่นักวิเคราะห์ประเมินไว้เลยค่ะ ทีนี้การที่ราคาจะทะลุเปลี่ยนโซนขึ้นไปได้เนี่ยคงต้องรอดูงบไตรมาสถัดไปค่ะ ว่าพวกเขาจะรักษามาร์จิ้นระดับสูงๆและบริหารต้นทุนที่ล็อกไว้ได้ตามแผนจริงๆ หรือเปล่า เป็นการเจาะลึกที่เปิดมุมมองได้ครบทุกมิติเลยนะครับ ตั้งแต่ระดับกลยุทธ์บริษัท การรับมือวิกฤต ไปจนถึงจิตวิทยาตลาดทุนเลยฮะ แต่ก่อนที่เราจะลากกันไปในวันนี้เนี่ยทางรายการต้องขอพระคุณยอดสนับสนุนและค่ากาแฟจากกัลยาณมิตรมดงานทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามการเจาะลึกข้อมูลทางการเงินและยุทธศาสตร์ของเราอย่างเหนียวแน่นมาตลอด ทุกการสนับสนุนคือพลังงานหลักที่ทำให้เราดำน้ำลึกมาหาอินไซต์แบบนี้ได้ครับ ขอบคุณกัลยาณมิตรมดงานทุกท่านด้วยค่ะ และเพื่อให้การเจาะลึกในวันนี้สมบูรณ์แบบตามหลักคิดแบบ 2 ชั้น เราคงต้องทิ้งท้ายด้วย second level question ให้ทุกท่านได้นำไปวิเคราะห์ต่อยอดกันค่ะ ใช่เลยครับคำถามปลายเปิดที่เราอยากฝากให้ทุกท่านลองคิดและคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันด้านล่างก็คือในเมื่อเราเห็นแล้วว่า Megatrend AI Data Center เนี่ยเป็นเหมือนคลื่นลูกใหญ่ที่ดันธุรกิจ Aeroflex ให้ติดลมบนอยู่ในตอนนี้ แต่ถ้าสมมตินะฮะว่าวันหนึ่งในอนาคตกระแสลงทุน Data Center มันเกิดชะลอตัวลงล่ะ คุณคิดว่า EPG จะต้องงัดไพ่ตายใบไหน หรือดันธุรกิจเซกเมนต์ไหนขึ้นมาเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ เพื่อรักษาการเติบโตระดับนี้เอาไว้ฮะ เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ ลองเอาข้อมูลเรื่องนวัตกรรมรักโลก หรือชิ้นส่วนน้ำหนักเบาที่เราคุยกันวันนี้ ไปลองประกอบการวิเคราะห์กันดูนะคะ รออ่านคอมเมนต์ของทุกคนอยู่นะครับสำหรับวันนี้การเจาะลึกข้อมูลทางการเงินและยุทธศาสตร์ของเราคงต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน